สวัสดีค่ะเป็นแม่บ้านตุรกีนะคะวันนี้มากับชิฟฟ่อนเค้กค่ะความนุ่มนะคะนุ่มมากๆค่ะแล้วก็ทำไม่ยากนะคะเนื้อสวยมากๆเลยนะคะเนียนละเอียดวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะในส่วนของไข่แดงนะคะไข่แดง4 ฟองค่ะน้ำตาลทรายค่ะคนให้น้ำตาลทรายละลายน้ำมันพืชค่ะนมรสจืดค่ะวานิลาเล็กน้อยนะคะคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะเมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะเราจะร่อนแป้งเค้กลงไปนะคะแป้งเค้กค่ะผงฟูค่ะเมื่อร่อนเสร็จหมดแล้วนะคะผสมให้เข้ากันค่ะก้นอ่างดูด้วยนะคะว่าไม่มีส่วนผสมนอนก้นนะคะกวาดให้ถึงก้นอ่างนะคะโอเคจากนั้นพักเอาไว้ค่ะไข่ขาวนะคะ4 ฟองค่ะเทลงในอ่างผสมค่ะเราจะตีไข่ขาวให้กระจายตัวเล็กน้อยนะคะแล้วก็ใส่ครีมมอฟทาท่านะคะใครไม่มีครีมมอฟทาท่าใช้น้ำมะนาวได้นะคะไข่ขาวเริ่มฟูแล้วนะคะมันใส่เกลือนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายจะทยอยใส่3 ครั้งนะคะประมาณ3 ครั้งใส่ไปก่อน1 รอบนะคะเมื่อไข่ขาวฟองเริ่มละเอียดเล็กลงนะคะเพิ่งใส่รอบที่2นะคะตอนนี้นะคะไข่ขาวเริ่มไม่มีฟองแล้วนะคะเพิ่งใส่น้ำตาลทรายรอบสุดท้ายนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตีจนตั้งยอดอ่อนเลยนะคะไข่ขาวจะต้องขึ้นเงาสวยแล้วก็ตั้งยอดอ่อนนะคะโอเคยอดอ่อนประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเพิ่นจะตักส่วนของไข่ขาวนะคะขึ้นมาเล็กน้อยสักประมาณ1 ใน 3 1 ใน 4นะคะเอามาผสมกับส่วนของไข่แดงนะคะให้เข้ากันใครถนัดใช้ตะกร้อมือใช้ตะกร้อมือนะคะใครถนัดใช้พายางใช้พายางนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดนะคนเราถนัดไม่เหมือนกันนะคะเมื่อเริ่มไม่ค่อยเห็นไข่ขาวแล้วนะคะก็ใส่เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งให้เขาเบาขึ้นนะคะกวาดดูให้ถึงก้นอ่างด้วยนะคะนะว่าส่วนผสมเข้ากันดีเทส่วนของไข่แดงลงไปในไข่ขาวนะคะเพราะไข่แดงเขาเริ่มเบาแล้วนะคะจากนั้นนะคะเพิ่งจะตะล่อมให้เขาเข้ากันให้ไม่มีส่วนผสมเป็น2 สีนะคะทุกอย่างจะต้องเข้ากันดีโอเคเข้ากันดีแล้วนะคะพิมพ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะเป็นพิมพ์8x8นะคะใครมี7x7ก็ใช้ได้นะคะเป็นพิมพ์4 เหลี่ยมนะคะปูกระดาษรองอบให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นนะคะเทเค้กลงพิมพ์ค่ะยกสูงค่ะเกลี่ยด้านบนนะคะให้เรียบเสมอกันค่ะใช้ไม้แหลมนะคะวนเพื่อตัดอากาศนะคะที่อาจจะมีได้นะคะฟองอากาศใหญ่ๆจากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะยกออกจากพิมพ์เลยนะคะแล้วเปิดกระดาษเลยนะคะเขาจะได้ระบายความร้อนนะคะเค้กจะได้ไม่แฉะตอนนี้เค้กก็เย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นกันนะคะเปิ้ลจะหั่นเป็นก้าวนะคะนุ่มมากแล้วก็ทำไม่ยากค่ะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะก็ยังไงลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ